ยามว่างหลังจากพักเบรกทำงานของดาราสาวแอบิเกลถ่ายญาติหมื่นล้านค่ะทุกคนก็นั่งเล่นดินรอพี่ๆทีมงานไปเลยสิคะชิวๆค่ะคนดังซะอย่างวันนี้นะคะดาราสาวของเรามีถ่ายงานอีกแล้วค่ะช่วงนี้งานของน้องเกลของเราเนี่ยงานชุกจริงๆงานเยอะจริงๆเลยนะคะทุกคนความน่ารักวันนี้นะคะมากันครบเลยล่ะค่ะทั้งพี่สายพี่ยุและก็น้องเกลนะคะทุกคนพี่สายพี่ยุเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งหล่อนะคะทุกคนค่ะเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆระหว่างการทำงานของดาราสาวแอบิเกลวันนี้ค่ะ